สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับบีอีกแล้วนะคะใน Be Inspire วันนี้นะคะเราจะมาทำที่คาดผมไขว้แบบนี้กันค่ะซึ่งเหมาะกับการใส่ในวันชิลๆมากเลยซึ่งที่คาดผมไขว้นะคะสามารถนำผ้าผืนเดียวเนี่ยมาพันแล้วก็ไขว้บนศีรษะแล้วก็มัดปุ่มตรงปลายได้นะคะแต่แบบที่บีจะสอนในวันนี้นะคะเป็นแบบสำเร็จรูปที่สามารถสวมได้เลยค่ะทำให้ง่ายต่อการใช้งานมากๆถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะโดยอุปกรณ์ก็จะมีผ้ายางยืดเข็มกลัดและอุปกรณ์เย็บผ้าค่ะซึ่งขั้นตอนแรกนะคะจะเป็นการเตรียมผ้าและยางยืดให้ได้ขนาดที่เราต้องการค่ะซึ่งเราจะใช้ผ้าขนาด 13 คูณ 45 เซนติเมตรจำนวน 2 ผืนผ้าขนาด 5 คูณ 30 เซนติเมตรจำนวน 1 ผืนและยางยืดขนาด 15 เซนติเมตรจำนวน 1 ชิ้นค่ะโดยที่ผ้าทั้ง2ชิ้นนี้นะคะเราจะใช้สำหรับทำผ้าไขว้ตรงนี้ส่วนผ้าผืนนี้กับยางยืดก็จะใช้สำหรับทำที่รัดตรงนี้ค่ะซึ่งเมื่อเตรียมผ้าและยางยืดเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราก็จะมาเริ่มเย็บกันเลยโดยเริ่มจากการนำผ้ามาพับครึ่งและใช้เข็มหมุดกลัดเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเย็บแบบนี้ค่ะซึ่งเราจะทำกับผ้าทั้ง3ชิ้นเลยนะคะจากนั้นนำผ้าทั้ง3ผืนไปเย็บค่ะเมื่อเย็บเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมากลับผ้าด้านถูกออกมาค่ะซึ่งเพื่อนๆสามารถใช้เข็มกลัดช่วยในการกลับผ้าได้นะคะโดยใช้เข็มกลัดกัดที่ปลายด้านหนึ่งจากนั้นนะคะก็ใช้เข็มกลัดเนี่ยนำทางไปสู่อีกปลายด้านหนึ่งค่ะและเมื่อเข็มกลัดไปถึงอีกปลายด้านหนึ่งแล้วก็สามารถลูดผ้ากลับด้านได้เลยค่ะเมื่อเสร็จแล้วก็นำไปรีดค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาทำส่วนที่รัดกันค่ะโดยนำยางยืดนะคะมาใส่ในผ้าชิ้นเล็กค่ะซึ่งเราก็สามารถนำเข็มกลัดเข้ามาช่วยได้อีกแล้วนะคะที่ทำได้โดยการนำเข็มกลัดมากัดยึดปลายยางยืดด้านหนึ่งเพื่อช่วยสอดเข้าไปในผ้าค่ะจากนั้นยึดปลายยางยืดกับปลายผ้าทั้ง2ด้านก่อนที่จะนำไปเย็บ2จุดตรงนี้ค่ะและขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการประกอบชิ้นส่วนของทั้งหมดแล้วนะคะโดยเริ่มจากการนำผ้าชิ้นใหญ่มาพับครึ่งและนำส่วนของยางยืดมาวางประกบแบบนี้ค่ะซึ่งสังเกตด้วยนะคะว่าให้ตะเข็บอยู่ด้านเดียวกันเพราะผลงานออกมาจะได้สวยยิ่งขึ้นค่ะจากนั้นแบ่งบริเวณปลายผ้าชิ้นใหญ่เป็น3ส่วนและพับเข้าแบบนี้ค่ะและนำไปเย็บเมื่อเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะทำการดึงปลายผ้าทั้ง2แบบนี้ค่ะเพื่อให้รอยเย็บเข้าไปซ่อนอยู่ด้านในซึ่งตอนนี้เราก็จะได้ที่คาดผมมาครึ่งนึงแล้วนะคะต่อไปเนี่ยก็จะนำส่วนที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วมาหันด้านถูกขึ้นค่ะและนำผ้าชิ้นใหญ่อีกชิ้นหนึ่งมาสอดเข้าไปแบบนี้ค่ะจากนั้นวางนอนลงและหันด้านตะเข็บให้อยู่ในทิศทางเดียวกันค่ะนำปลายยางยืดอีกด้านหนึ่งมาประกบพับ3ส่วนและนำไปเย็บเหมือนเดิมค่ะและขั้นตอนสุดท้ายคือดึงกลับเพื่อซ่อนรอยเย็บค่ะแค่นี้ที่คาดผมไขว้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วดีหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบที่คาดผมไขว้แบบนี้กันนะคะอุปกรณ์ไม่เยอะทำไม่ยากและสวมใส่ง่ายด้วยและถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปนะคะก็อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะติ๊งติ๊ง